ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็กำลังมาอยู่บนเบาะนั่งของ Yamaha Bolt R นะครับโดยครั้งนี้เนี่ยเรามีจุดมุ่งหมายในการไปชิลกาแฟกันนะครับณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับสำหรับสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับจะมีอะไรบ้างผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังไปพลางๆระหว่างทางแล้วกันนะครับด้านขุมพลังเครื่องยนต์ของเจ้า Yamaha Bolt R คันนี้นะครับก็มีพิกัดเครื่องยนต์อยู่ที่942 cc เป็นรูปแบบ V-Twin นะครับ2สูบระบายความร้อนด้วยอากาศซึ่งการระบายความร้อนด้วยอากาศนี้นะฮะก็ยังเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้นะครับด้วยครีบระบายความร้อนข้างเครื่องสีเงินสวยงามเลยนะฮะตัดขอบกับบริเวณสีดำของเครื่องยนต์และก็เฟรมรถเนี่ยได้อย่างโดดเด่นขึ้นมาเลยทีเดียวครับโดยตัวเลขแรงม้านะครับ 54.3 แรงม้าแล้วก็แรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 79.5 นิวตันเมตรครับที่รอบเครื่อง 3,000 รอบเท่านั้นเรียกว่าแค่บิดนิดเดียวนะครับก็สัมผัสได้ถึงแรงดึงของเครื่องยนต์ V-Twin นี้เนี่ยได้แบบเต็มๆเลยนะฮะใครที่ไม่คุ้นกับรถในสไตล์นี้นะครับหรือว่าเพิ่งได้รถมาใหม่เนี่ยผมก็อยากจะขอแนะนำให้ค่อยๆเปิดคันเร่งอย่างระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าท้ายสะบัดแน่นอนนะครับส่วนระบบส่งกำลังของ Yamaha Bolt R คันนี้นะครับก็ตามสไตล์ครูเซอร์นั่นก็คือเป็นระบบเกียร์ธรรมดา5สปีดนะครับแต่ว่าของดีมันอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ที่ระบบสายพานนะครับซึ่งเจ้าระบบสายพานนี้นะครับก็จะทำให้การส่งกำลังเครื่องยนต์ไปยังล้อหลังเนี่ยสามารถทำได้อย่างลื่นไหลนะครับไม่กระชากหรือว่ากระโชกโคกหักเหมือนระบบส่งกำลังด้วยโซ่นั่นเองแม้มันจะมีข้อเสียที่อาจจะไม่ทันใจบ้างในบางครั้งครับที่เราต้องการเปิดคันเร่งและพละกำลังในการบิดเพื่อออกตัวหรือว่าแซงไปข้างหน้านะครับแต่ผมคิดว่าสิ่งสำคัญนะครับเป็นเสน่ห์ของอเมริกันครูเซอร์นั่นก็คือความสุขในเรื่องของการเดินทางมากกว่าในเรื่องของความเร็วแน่นอนครับและตัวเลข 54 แรงม้านะครับอาจจะทำให้บางท่านรู้สึกสะหงิดใจนะครับว่าเครื่องยนต์นะครับตั้ง942 cc เนี่ยให้แรงม้าแค่ 54.3 แรงม้าเท่านั้นมันน้อยไปหรือเปล่านะครับซึ่งจากการขับขี่ในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆนะครับได้ลองขับเข้าย่านความเร็วที่ตำแหน่งเกียร์ 5 แล้วเนี่ยเพื่อนๆจะรู้สึกได้อย่างทันทีเลยนะครับถึงความสุขในการขับขี่พละกำลังที่พอเหมาะพอดีมือกับการขับเพื่อเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยมีความสุขในการขับขี่ได้อย่างพอตัวเลยนะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็คิดว่าเพียงเท่านี้นะครับก็เพียงพอแล้วกับการขับขี่เดินทางบนถนนประเทศไทยด้วยนะครับแฮนเดิลบาร์เนี่ยจะเป็นแฮนเดิลบาร์ที่มีกลิ่นอายของความเป็นรถสไตล์บ็อบเบอร์เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับซึ่งมิติความกว้างเนี่ยตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับมีลักษณะค่อนข้างแคบและก็ต่ำนะฮะในจุดนี้เนี่ยทำให้ความสามารถในการมุดฝ่าช่องทางการจราจรนะครับเวลาที่รถติดเนี่ยสามารถทำได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับแม้ว่ามิติความยาวของตัวรถนะครับจะมีความยาวมากกว่ารถมอเตอร์ไซค์ปกติทั่วไปก็ตามนะครับถ้านั่งการขับขี่นะครับก็ต้องบอกเลยว่าในการขับขี่มาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครั้งนี้นะครับ
นะครับเป็นท่านั่งการขับขี่ที่ให้ความรู้สึกสบายนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันเลยว่าช่วงหลังของผมเนี่ยมีลักษณะค่อนข้างที่จะตั้งตรงเลยนะครับแฮนเดิลบาร์แบบบ็อบเบอร์นะครับกับมิติการเอื้อมแขนที่ยามาฮ่าออกแบบมาเนี่ยทำให้จังหวะการควบคุมรถนะครับทำได้อย่างลงตัวพอดีมือครับและตำแหน่งของพักเท้านะครับก็ทำให้ท่านั่งเนี่ยมีความสะดวกสบายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ได้มีพักเท้าที่เยื้องมาข้างหน้านะครับในลักษณะที่เรามักจะเห็นกันบ่อยๆบนรถสไตล์อเมริกันครูเซอร์ทั่วไปนั่นเองนะครับถือว่าเป็นมิติท่านั่งนะครับที่พอดีกับสรีระคนเอเชียมากๆผมสูง173เซนติเมตรนะครับถ้าให้เปรียบเทียบความรู้สึกนะครับก็เหมือนกับกำลังนั่งเก้าอี้สบายๆหนึ่งตัวเลยแหละครับสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Yamaha Bolt R คันนี้นะครับต้องขอบอกก่อนนะครับว่าข้อนี้เนี่ยส่วนตัวสุดๆเลยนะครับนั่นก็คือเสียงของเครื่องยนต์แบบ V-twin 2 สูบลูกโตนะครับบอกเลยว่าความทุบตับเนี่ยเร้าใจตลอดเวลานะครับA few moments laterสำหรับวันนี้นะฮะเราก็มาบรรลุเป้าหมายการชิลกาแฟของเราเรียบร้อยนะครับที่ร้านแอมวานาคาเฟ่นะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งออปชั่นสำคัญที่ทำให้การเดินทางของผมเนี่ยมีอรรถรสนะฮะสำหรับเจ้า Yamaha Bolt R คันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของช่วงล่างนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นโชคอัพเทเลสโคปิกแบบธรรมดาเนี่ยแต่ว่ามันก็เพียงพอนะครับต่อการใช้งานนะฮะรองรับการกระแทกหรือว่าการเดินโค้งเนี่ยแฮนด์ไม่ดีดสู้มือนะครับก็ถือว่าให้การควบคุมที่ดีนะครับแล้วก็โชคอัพหลังนะครับเป็นสปริงแก๊สคู่นะครับในส่วนนี้เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่ามีความหนืดที่กำลังโอเคนะครับกับตัวผมที่มีน้ำหนัก70กิโลกรัมนะครับแต่ถ้าหากคนที่มีน้ำหนักเบากว่าผมนะครับหรือว่ามีขนาดตัวใหญ่กว่าผมเนี่ยYamahaนะครับจัดโชคอัพที่สามารถปรับระดับได้ถึง5ระดับนะครับปรับระดับความแข็งอ่อนนะครับได้ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับและจุดที่ Yamaha Bolt R เวอร์ชันล่าสุดคันนี้นะครับได้รับการพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของระบบเบรก ABS นะครับที่คราวนี้เนี่ยใส่มาให้จากโรงงานเลยนะครับก็เป็นการช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะในการขับขี่บนถนนเปียกหรือว่าการเบรกแบบฉุกเฉินนะครับแต่มีข้อแนะนำนิดนึงครับด้วยความที่มันเป็นรถอเมริกันครูเซอร์นะครับน้ำหนักตัวเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเพื่อนๆอาจจะต้องกะระยะเบรกให้เข้ากับน้ำหนักของรถด้วยนะครับซึ่งในจุดนี้ครับถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยขับขี่รถไปเรื่อยๆเนี่ยการกะน้ำหนักตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำได้อย่างไม่ยากเย็นครับข้อสังเกตสำหรับ Yamaha Bolt R ที่ผมมีนะครับในวันนี้เนี่ยอย่างแรกเลยที่หลายๆคนกังวลนะฮะจะเป็นในเรื่องของการสั่นที่รถสไตล์นี้เนี่ยมักจะมีการสั่นมาให้ได้สัมผัสกันอยู่แล้วนะครับส่วนตัวคิดว่าถ้าหากขับอยู่ที่ความเร็วประมาณ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็การสั่นยังไม่มีมาสะท้านมือหรือว่าเท้านะครับให้ชาเล่นไม่มีนะครับเป็นระยะความเร็วที่มี performance ที่ดีนะครับแล้วก็สามารถบังคับได้อยู่มือแต่ถ้าหากเพื่อนๆกดความเร็วต่อไปมากกว่า140กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอันนี้นะครับจะเริ่มมีอาการแล้วครับนอกจากมือสั่นเบาะนั่งสั่นแล้วเนี่ยแฮนเดิลบาร์ครับก็เริ่มออกอาการสายเล็กน้อยด้วยเนื่องจากเป็นรถสไตล์อเมริกันครูเซอร์นะครับบาลานซ์น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างไปอยู่ด้านหลังนะครับทำให้การควบคุมในส่วนด้านหน้าเนี่ยมีอาการหน้าไวบ้างส่วนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปแก้ไขความหนืดของคอเนี่ยได้ที่ศูนย์ Yamaha ได้เลยครับถัดมานะครับหน้าจอแดชบอร์ดที่มีมาให้นะครับโอเคมันเป็นแบบว่า Full Digital เลยไม่มีส่วนไหนเป็นอนาล็อกเลยนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่ามันโชว์ข้อมูลน้อยไปหน่อยนะครับหน้าจอแดชบอร์ดเนี่ยมีแค่ข้อมูลของโชว์ความเร็วแล้วก็จับทิประยะทางเท่านั้นนะครับที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นไฟเตือนไฟเลี้ยวไฟสูง ABS เท่านั้นดังนั้นการที่บางคนเนี่ยอยากจะดูวัดรอบส่วนนี้ก็ไม่สามารถดูได้นะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือเกณฑ์น้ำมันนะครับไม่มีมาให้ดูนะครับน้ำมันมีแค่สัญญาณไฟเตือนเท่านั้นซึ่ง
พอรถขึ้นไฟเตือนน้ำมันมาแล้วเนี่ยก็สามารถวิ่งต่อได้นะครับประมาณไม่เกิน50กิโลเมตรนะครับแล้วก็ในการขี่ออกแดดตอนกลางวันเนี่ยแสงแดดอาจจะรบกวนแล้วก็ทำให้ความสามารถในการมองหน้าจอแดชบอร์ดอันนี้เนี่ยลดลงไปบ้างนิดหน่อยครับสำหรับใครนะครับที่กำลังหารถอเมริกันครูเซอร์นะครับขี่เท่ๆวันหยุดแบบมีสไตล์เจ้า Yamaha Bolt R คันนี้นะครับคือตัวเลือกที่น่าสนใจของเพื่อนๆครับด้วยราคานะครับเพียงแค่ 429,000 บาทเท่านั้นนะครับมี2สีให้เลือกและออปชั่นดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS หน้าหลังนะครับที่มาช่วยเสริมในเรื่องความปลอดภัยและโชคอัพแก๊สคู่นะครับปรับระดับได้ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้การขับขี่ของเพื่อนๆนะครับมีความสุขมากกว่าที่เคยนะครับยังไงวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่ร้าน I Am Vana Cafe นะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาส่วนตอนนี้เนี่ยผมขออนุญาตเจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ